เราจะมาติวโจทย์นะฮะข้อสอบสวนปี62นะข้อ362นะครับเขาให้ฟังก์ชันมานะครับคือ x กำลัง3บวก mx กำลัง2บวก nx บวก p นะแล้วก็ p เป็นจำนวนเฉพาะบวก m กับ n เป็นจำนวนเต็มเขาให้เงื่อนไขมาว่า f(x) หารด้วย x ลบ1จะเหลือเศษ4แล้วก็ถ้าหารด้วย x บวก3เนี่ยจะลงตัวก็ถามหา m คูณ n เขาให้ฟังก์ชันมานะครับเขาให้ฟังก์ชันมานะฮะคือ x กำลัง3บวก mx กำลัง2บวก nx บวก p คราวนี้มันมีจุดหนึ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้ว่าถ้ามันหารด้วย x บวก3เนี่ยมันจะลงตัวการที่ไอ้ตัวนี้นะฮะหารด้วย x บวก3แล้วลงตัวเนี่ยมันแปลว่า x บวก3เนี่ยคือตัวประกอบของฟังก์ชันนี้เพราะฉะนั้นตัวประกอบอีก2ตัวเนี่ยคูณกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ x กำลัง3บวก m x กำลัง2บวก nx บวก p เพราะฉะนั้นไอ้ตัวประกอบอีก2ตัวเนี่ยเราไม่รู้เราก็สมมุติว่าเป็น x กำลัง2บวก ax บวก b สาเหตุที่ตรงหน้า x กำลัง2เนี่ยเป็น1เพราะว่าถ้าเราจับคูณกันแล้วเนี่ยนะหน้า x กำลัง3จะเป็น1ดังนั้นเราก็จับคูณเลยฮะได้ x กำลัง3เห็นไหมตรงเลยคูณเข้าไปฮะได้ ax กำลัง2คูณเข้าไปอีกนะฮะได้ bx อันนี้คือตัว x ตัวหน้านะคูณเข้าไปที่หลังเสร็จแล้วเราก็เอา3คูณเข้าไปอีกเป็น 3x กำลัง2บวก 3ax แล้วก็ 3b 3คูณ x กำลัง2 3ax แล้วก็ 3b หลังจากนั้นเราก็เทียบสมมตินะอันนี้กับอันนี้คืออันเดียวกันหลังจากนั้นเราก็เทียบสมมตินะครับของฟังก์ชันบนกับฟังก์ชันล่างซึ่งมันคืออันเดียวกันถ้าเราดูหน้า x กำลัง3สังเกตไหมว่าหน้า x กำลัง3กับหน้า x กำลัง3ตัวนี้เท่ากันถ้าเราดูหน้า x กำลัง2หน้า x กำลัง2ของไอ้ตัวเนี้ยของไอ้ฟังก์ชันบนเนี่ยคือ m หน้า x กำลัง2ของฟังก์ชันล่างเนี่ยก็คือ a บวก3คราวนี้มาดูหน้า x กำลัง1บ้างหน้า x กำลัง1ของฟังก์ชันบนก็คือ n หน้า x กำลัง1ของฟังก์ชันล่างเนี่ยก็คือตัวแรกคือ b ตัวที่2คือ 3a เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหา m คูณ n แปลว่าทุกคนจะต้องไปหา a กับ b มาคราวนี้เรายังไม่ได้เทียบตัวสุดท้ายเนี่ยคือตัว p นะเป็นค่าคงที่นะครับค่าคงที่มีอยู่ตัวเดียวคือ 3b นอกนั้นมันติด x หมดเลยแสดงว่า p จะต้องเท่ากับ 3b คราวนี้เราไปดูเงื่อนไขของโจทย์บอกว่า p เนี่ยต้องเป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นรู้เลยครับว่าถ้า p เป็นจำนวนเฉพาะ p เป็นตัวอื่นไม่ได้ครับนอกจาก3 b จึงต้องกลายเป็น1เพราะถ้า b เป็น2เป็น3เป็น4 p จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะพอรู้ b แล้วว่า b เป็น1เอา b เป็น1แทนลงไปในนี้นะเพราะนั้น n ก็จะได้กับ1บวก 3a นะเป็นสมการที่2นิวนะฮะก็คือสมการเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันแค่แทน b ที่1ตอนนี้เรามีสมการ1กับสมการ2นิวคราวนี้เราก็เอาฟังก์ชันนี้หารด้วย x ลบ1นะโจทย์บอกว่าถ้ามันหารด้วย x ลบ1เนี่ยมันจะต้องเหลือเศษ4
พอหารด้วย x ลบ1เนี่ยเราก็ได้พหูนามตัวหนึ่งแล้วก็บวก4ส่วนด้วย x ลบ1นะจดบอกนะครับว่าถ้ามันหารด้วย x ลบ1เนี่ยมันจะต้องเหลือเศษ4จากนั้นเราก็เอา x ลบ1เนี่ยคูณไปฝั่งขวาให้หมดx ลบ1คูณฝั่งขวาให้หมดพอคูณไปเสร็จก็มันก็จะไปตัดกับ x ลบ1ตรงนี้จากนั้นนะฮะตรงนี้แล้วกันนะฮะเราก็แทน x ด้วย1ลงไปพอแทน x ด้วย1ลงไปเนี่ย1ลบ1ได้0ฝั่งสมการฝั่งขวาจะกลายเป็น4ส่วนสมการฝั่งซ้ายเนี่ยเราแทน x ด้วย1ตัวนี้กลายเป็น1บวก3ได้4แทนด้วย1 1กำลัง2ได้1คราวนี้เราติด a ไว้นะฮะไม่รู้ a แต่เรารู้ b นี่รู้ b คือเท่าไหร่ครับ b ก็คือ1ถูกไหมครับแทน x ด้วย1 1บวก3ได้4แทน x ด้วย1 1กำลัง2ได้1แทน b ด้วย1ตามเงื่อนไขที่เราได้มาตรงนี้จากนั้นเราก็4ย้ายไปนะก็กลาย4หาร4ได้1 a บวก2เพราะนั้น a ก็คืออะไรครับลบ1นั่นเองพอรู้ a คือลบ1นะเอาลบ1ก็ไปแทนในนี้ก็จะได้ m มาเท่าไหร่ครับถ้า a เป็นลบ1ลบ1บวก3ได้2ถ้า a เป็นลบ1 1ลบ3ได้ลบ2สรุปนะครับเพราะฉะนั้น m คูณ n จึงได้ลบ4โอเคนะนี่คือคำตอบ